สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะเป็นการเทรนนิ่งในโมดูล Account Payable นะคะหรือว่าบัญชีเจ้าหนี้ของระบบ Carmen นะคะเป็น Windows Version ในวันนี้นะคะแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาการเทรนนิ่งนะคะขออนุญาตแนะนำ Product ตัวใหม่ล่าสุดเวอร์ชันล่าสุดของ Carmen ก็คือตัว Carmen Cloud นะคะเป็นเว็บแอปพลิเคชันไปดูกันนิดนึงนะคะว่าใน Carmen เนี่ยโมดูล Account Payable มีอะไรบ้างที่เป็นฟีเจอร์ฟังก์ชันใหม่ๆที่น่าสนใจไปดูกันค่ะใน Carmen Cloud ค่ะมีฟังก์ชันที่น่าสนใจนะคะมากกว่าในเวอร์ชัน Windows ที่คุณลูกค้าใช้อยู่นะคะเริ่มต้นเลยฟังก์ชันแรกเนี่ยหรือว่าตัวฟีเจอร์หลักแรกนะคะก็คือ API Ready API เนี่ยคือตัว Application Programming Interface นะคะก็คือรูปแบบ Interface แบบหนึ่งนะคะที่อัปเดตที่สุดนะคะเป็นการส่งแบบออโตเมติกนะคะคุณ User เนี่ยนะคะ User อาจจะคุ้นชินกับในเวอร์ชันปัจจุบันที่เรามีการ Import แล้วก็ Export นะคะหรือว่า Export แล้วค่อยมา Import อย่างเช่น Export จาก PMS มา Import ที่ Carmen เป็นต้นนะคะแต่ในเวอร์ชันของ Cloud เนี่ย User ไม่ต้องexport แล้วก็ import แล้วนะคะ API เนี่ยจะทำ automatic ให้นะคะข้อมูลจาก PMS จะไหลเข้าสู่ระบบบัญชีเองอัตโนมัตินะคะ User แค่บัญชีเนี่ยแค่เข้าไป select one แล้วก็ข้อมูลจาก PMS หรือว่าการ interface กับ product ต่างๆก็จะไหลเข้าสู่ระบบบัญชีเองนะคะตรงเนี้ยเราของใน Carmen Cloud เนี่ยเรามี API เปิดกว้างทั่วทั้งระบบเพื่อรองรับการ interface กับระบบthird party อื่นๆหรือระบบอื่นๆที่อยากจะต้องการ interface เข้ามากับระบบบัญชีนะคะตรงนี้เราพร้อมนะคะฟังก์ชันที่2นะคะไฮไลท์ที่2ก็คือเรื่อง PMS integration ค่ะในเวอร์ชัน Cloud เราไม่ปิดกั้น PMS อีกต่อไปนะคะทุก PMS Carmen สามารถ interface ได้หมดนะคะไม่ว่าจะเป็น PMS ที่เป็นแบรนด์ดังนะคะ PMS ที่เป็น local product หรือว่า PMS ที่เป็น new generation ใหม่ๆอย่างพวกเว็บ PMS ทั้งหลายนะคะตอนนี้Carmenเรามี interface กับ PMS เยอะมากๆนะคะถ้าสนใจตัวไหนทักทายเราเข้ามาได้เลยนะคะต่อมาอีกอันนึงนะคะตัว Excel integration ค่ะในเวอร์ชัน3นะคะ User ทราบดีอยู่แล้วว่าเรามีเรื่องของ Excel ในการทำงานเรื่องของ Financial Report งบการเงินใช่ไหมคะในเวอร์ชัน4เรามีมากกว่านั้นนะคะเรามีเรื่องของ User Working Sheet แล้วก็ Financial Report บน Excel ที่ทำงานได้ดีขึ้นนะคะ Secure มากขึ้นนะคะแล้วก็ฟีเจอร์มากมายในเรื่องของ Excel นะคะอีกอันนึงนะคะเป็นฟังก์ชันที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะก็คือเรื่องของ Data Analytics Field นะคะในเวอร์ชัน Cloud เนี่ยเรามีให้ถึง20 Data Analytics Field นะคะที่ User สามารถสร้างแล้วก็กำหนดได้เองนะคะตัวนี้เนี่ยเอาไปทำอะไรได้บ้างมีประโยชน์อะไรบ้างนะคะก็คือเป็นการเพิ่มมิติของ Transaction นะคะให้การบันทึกบัญชีของเราเนี่ยมีรายละเอียดมากขึ้นเพื่อจะเอาไปแสดงในงบการเงินได้ละเอียดมากขึ้นนะคะเรื่องสุดท้ายก็คือในเวอร์ชันนี้เรามีแดชบอร์ดด้วยนะคะรีพอร์ตต่างๆที่เป็น KPI ที่สำคัญเราสามารถดึงขึ้นมาแสดงบนแดชบอร์ดได้นะคะในเรื่องของการทำ PMS integration นะคะในเวอร์ชัน Cloud เนี่ยเราไม่ได้จำกัดแค่การดึง daily revenue เข้ามาบันทึกบัญชีนะคะแต่หลายๆ PMS เนี่ยให้ข้อมูลในเชิงของสถิติกับเราด้วยนะคะยกตัวอย่างเช่นรายได้ตาม market segment นะคะ room revenue by market segment นะคะหรือว่าข้อมูลstatistic ต่างๆนะคะเรื่องไม่ว่าจะเป็นADR ตัว inventory room out of order room พวกนี้นะคะข้อมูลในเชิงสถิติเนี่ย PMS หลายๆตัวก็ส่งมาให้บัญชีเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งข้อมูลพวกนี้เราสามารถนำไปแสดงบน financial report นะคะเพื่อผู้บริหารได้อีกทีหนึ่งค่ะแต่กี้นี้ได้มีพูดถึงเรื่องของตัว Excel เนาะ Excel ในเวอร์ชันนี้เนี่ยมันจะมี security เข้ามาเกี่ยวนะคะก็คือ user ต้องทำการ log in นะคะผ่าน log in ได้ access นะคะถึงจะเข้าไปเปิดใช้งานได้แล้วก็ยังมีเรื่องของ working sheet ที่เรา provide ให้ไม่ว่าจะเป็นการ post JV ผ่าน post JV ผ่าน Excel นะคะ import เข้าสู่ระบบ Carmen หรือว่า export จาก Carmen ออกมาเป็น Excel ก็ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะที่สำคัญทุก report ในเวอร์ชันนี้นะคะในเวอร์ชัน Cloud เนี่ยสามารถ export เป็น Excel เป็น PDF เป็น CSV ได้หมดนะคะได้หลาย format ด้วยนะคะ
พอเป็นคลาวด์แล้วนะคะของเราเนี่ยเป็นออนไลน์ 100% เป็นเว็บแอปพลิเคชัน 100% หมายความว่าในโรงแรมเนี่ยคุณลูกค้าไม่จำเป็นต้องเตรียมอินฟราสตรักเจอร์ไว้นะคะไม่จำเป็นต้องมีเซิร์ฟเวอร์นะคะแค่ใช้คาเมนนะคะผ่านเบราว์เซอร์นะคะคือเหมือนใช้ Google เนี่ยแหละค่ะผ่านเบราว์เซอร์นะคะอยู่ที่ไหนเมื่อไหร่ก็สามารถ access ระบบคาเมนได้นะคะแล้วก็ในเวอร์ชันคลาวด์เนี่ยเราดีไซน์เพื่อลดโลกร้อนนะคะเราเน้นคอนเซปต์ของ paperless แล้วก็ automation มากขึ้นนะคะจะเห็นว่าทั่วทั้งระบบจะเอกสารเนี่ยเราจะในเรื่องของการเป็น e-document แล้วนะคะจะไม่มีการปริ้นนะคะแต่ไม่ต้องกังวลการปริ้นที่ลูกค้าใช้ในเวอร์ชัน3เวอร์ชัน Cloud ก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะใน Windows เวอร์ชันทำยังไงได้เวอร์ชัน Cloud ก็ยังได้เหมือนเดิมบวกกับถ้าไม่ต้องการปริ้นเราเก็บเป็น Electronic Document ได้หมดนะคะอีกฟังก์ชันหนึ่งที่น่าสนใจนะคะคุณลูกค้าที่ใช้ Windows เวอร์ชันเนี่ยจะทราบดีอยู่แล้วว่าทุก transaction ของ Carmen เรารองรับเรื่อง multi currency นะคะ multi currency ก็คือคุณสามารถบันทึกอัตราแลกเปลี่ยนต่างประเทศแล้วก็ convert มาเป็น local Thai baht ได้ในทุกๆ transaction นะคะในเวอร์ชัน cloud นะคะ Carmen เรามี currency gateway connect กับ Bank of Thailand นะคะหรือว่าธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะเพื่อจะอัปเดตอัตราแลกเปลี่ยนแบบ real time นะคะที่ธนาคารแห่งประเทศไทยประกาศออกมาในทุกๆวันนะคะบัญชีนะคะเวลาเราทำงานบน Carmen เนี่ยแค่กด access ตัว currency rate นะคะ currency rate ในแต่ละวันจะอัปโหลดเข้าสู่ระบบเองอัตโนมัติค่ะคุณ user ลูกค้าไม่ต้องไปนั่งหาเปิดเว็บของแบงค์เพื่อหาว่าเรทวันนี้เท่าไหร่แล้วเอามาอัปเดตในระบบไม่ต้องแล้วค่ะระบบจัดการให้หมดนะคะในเวอร์ชันของ Cloud เนี่ยมันมีหน้าตาเป็นยังไงนะคะแล้วก็มีอะไรบ้างใน AP ที่แตกต่างจากในเวอร์ชันที่เป็น Windows นะคะหน้าล็อกอินนะคะจะเห็นว่าผ่านเบราว์เซอร์นะคะเบราว์เซอร์เป็นเซิร์ฟเวอร์ของ Carmen นะคะซึ่งมีเรื่องของการป้องกันความปลอดภัยเรื่อง security อยู่นะคะในเวอร์ชันนี้เนี่ยอันดับแรกเลยเนี่ยเรารองรับเรื่อง multi business unit อย่างจริงจังนะคะถ้า user เนี่ยสามารถ access ได้หลายโรงแรมหลายๆบริษัทก็จะเห็น list ของบริษัทเลยแล้วก็แต่ละ user ก็สามารถเลือกที่จะล็อกอินเข้าไปดูที่ฐานข้อมูลของบริษัทไหนนะคะหลังจากนั้นเข้ามานะคะเราก็จะเจอหน้าแดชบอร์ดเลยนะคะแดชบอร์ดเนี่ยจะเป็น KPI พื้นฐานของโรงแรมนะคะไม่ว่าจะเป็น occupancy นะคะ ADR RevPAR ตรงนี้ user สามารถเซตอัพได้นะคะเราจะมีให้ edit นะคะแล้วก็สามารถเข้าไปเซตต่างๆข้อมูลต่างๆที่จำเป็นไม่ว่าจะเป็น account code หรือว่าช่วงเวลาลักษณะสไตล์ที่อยากจะดูตรงนี้เซตอัพได้หมดนะคะหน้าตาก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะคะมี P&L แบบคร่าวๆด้วยนะคะแบบบรรทัดเดียวจบหรือว่าเลือกดู P&L นะคะแบบเป็นนิดนึงช้าๆนิดนึงนะคะเป็นแบบนะคะ P&L นะคะ Income Statement นะคะเข้าไปกำหนดเองได้นะคะง่ายๆเลยค่ะแล้วก็ยังมี Aging Report บนหน้าเบราว์เซอร์เลยนะคะใน AP เวอร์ชันนี้นะคะตรงนี้เป็นหน้า View Listนะคะของเวอร์ชันใหม่จะเห็นว่า User สามารถกำหนดเองได้เลยว่าอยากจะดูอะไรไม่อยากดูอะไรเปิดปิดเองได้นะคะแล้วก็ใน Vendor นะคะ Vendor ในเวอร์ชันนี้เนี่ยของตัว Inventory กับตัว Account Payable จะเป็นฐานข้อมูลเดียวกันแล้วไม่ต้องกังวลเรื่องการอัปเดตข้ามไปข้ามมานะคะต่อมาในหน้าของ Invoice หน้าตาก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะคะจะเห็นว่าในเวอร์ชันนี้เรามีเรื่องของ workflow เข้ามาควบคุมการทำงาน AP ด้วยนะคะก็คือเราสามารถ user เนี่ยสามารถสร้าง workflow ในการทำงานของ AP เนี่ยค่ะยกตัวอย่างเช่นโพสต์มาแล้วรอวางบินแล้วอนุมัติจ่ายได้เลยนะคะอย่างนี้ค่ะพอเราวาง workflow เสร็จเมื่อถึงจุดที่เราบอกนำไปจ่ายได้ invoice ใบนี้ถึงนำไปทำจ่ายได้นะคะถ้ายังไม่ได้ถูกอนุมัติก็จะไปนำไปทำจ่ายไม่ได้นะคะอันนี้เป็นฟีเจอร์ใหม่ในเวอร์ชันนี้นะคะหน้าตาการทำงานนะคะง่ายขึ้นชัดเจนขึ้นสวยงามขึ้นนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะในทุกๆ transaction นะคะ user สามารถattach document เข้าไปได้นะคะแล้วก็สามารถทำ comments ต่างๆได้ด้วยนะคะ per transaction นะคะจะเหมือนแชทบนไลน์แชทนี้เลยนะคะ
ตรงนี้แหละค่ะเราสามารถ attach invoice ของ vendor เข้าไปนะคะ ไม่จำเป็นต้องเก็บเป็น hard copy หรือว่าเก็บทั้ง2ทางก็ได้เหมือนกันนะคะหน้าตา payment ก็จะประมาณแบบนี้นะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งค่ะในเวอร์ชันนี้นะคะเราจะมีเรื่องของการทำ bank reconciliation นะคะโดยที่คุณ user เนี่ยสามารถดาวน์โหลด bank statement แล้วก็อัปโหลด bank statement เข้าสู่ระบบของ Carmen นะคะแล้วก็ระบบจะทำ automatic reconcile ให้นะคะทำให้การทำงานง่ายขึ้นเร็วขึ้นด้วยนะคะอันนี้เป็นไฮไลท์คร่าวๆนะคะของระบบ Account Payable ใน Cloud Version นะคะ